เคนะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับรายการรีวิวกันอีกแล้วนะครับเมื่อกี้คืออัด3 รอบแล้วนะครับแม่งทั้งไมค์ไม่ติดทั้งไฟไม่ได้ทั้งไอ้นี่หลุดอีกโอ้โหเนี่ยที่ตั้งอยู่เนี่ยมันหลุดนะครับมันหลุดลงโอ้โหผมแบบเอี้ยมึงมาหลุดอะไรตอนนี้กูกำลังรีวิวนะครับก็เลยคิดว่าทำใหม่โอเคทำใหม่หมดเลยคือผมตัดใหม่หมดเลยทุกอย่างคือวันนี้นะครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะจะได้ไม่เสียเวลาวันนี้เนี่ยผมจะมาทำรีวิวหูฟัง iPhone ที่สั่งมาจาก Shopee นั่นเองนะครับวันนี้ผมรู้สึกว่ามันใช้มาเนี่ยค่อนข้างโอเคมากแล้วก็มันค่อนข้างดีมากเลยนะครับแล้วก็ถือว่าใช้งานได้มากเลยทีเดียวนะครับถ้าอยากดูแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เลยนะครับโอเคก็ถ้าอยากดูแล้วก็ไปดูกันเลยเย้โอเคนะครับก็เป็นหูฟัง iPhone ตัวนี้เลยนะครับเป็น EarPods นะฮะโอเคนะครับทุกคนเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะฮะตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะแพ็กเกจจิ้งกันเลยว่ามันมีอะไรบ้างแกะอีกรอบหนึ่งนะครับก็ถ้าใครอยากให้ผมทำเปรียบเทียบว่าไหนของแท้หรือของปลอมเนี่ยคอมเมนต์เข้ามากันได้เดี๋ยวถ้าไม่คอมเมนต์ไม่เป็นไรนะครับขอให้กดไลค์แค่4 ไลค์เดี๋ยวผมทำให้เลยนะครับโอเคแกะกล่องกันเลยนะฮะตัวนี้นะครับก็จะเป็น Warranty Card หรือว่า Warranty Guide นั่นเองนะครับให้มาก็ถือโอเคนะไม่ได้แย่นะครับแล้วก็ใบเนี่ยถือว่าผมรู้สึกว่ามันดีมากนะขนาดเป็นของที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นของไม่เทียบเท่าหรือว่าเป็นของเกรดค่อนข้างดีอ่ะแต่มันก็นะครับใบถือว่าดีมากเลยเดี๋ยวนี้ครับเป็นกล่องนะแต่ทุกคนอาจจะสงสัยว่ามันพี่แล้วไอ้นี่หายไปไหนอ่ะหูฟังเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าหูฟังอยู่ไหนนะโอเคนะครับแต่คือเขาทำมาเหมือนมากนะค่อนข้างโอเคเลยนะฮะเก็บกล่องก่อนนะครับเดี๋ยวตัดไปตอนที่พี่รีวิวเลยแล้วนี่คือหูฟังของเรานั่นเองนะครับหูฟังตัวนี้คือมันเป็นของเทียบเท่าว่าจริงอาจจะไม่ใช่ของเทียบเท่าหรือว่าเป็นของเกรดงานฟอร์คอนอะไรอย่างเงี้ยถามว่ามันดีไหมผมค่อนข้างชอบมันมากนะครับใส่แล้วเสียงเป็นยังไงคงจะมีคนถามว่าใส่แล้วเสียงเป็นยังไงเสียงค่อนข้างดีแล้วมีเสียงมันเหมือนของแท้มากเลยนะครับผมไม่รู้ว่าหูฟังตัวนี้เป็นของแท้หรือว่าเป็นของเขาเรียกว่าเป็นของอะไรวะของงานฟอร์คอนอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะผมไม่รู้นะแต่ที่รู้คือมันเสียงมันค่อนข้างโอเคเลยนะครับเสียงข้างดีเลยนะฮะถือว่าไม่แย่นะโอเคคือเดี๋ยวจะบอกคุณภาพเสียงก่อนเลยนะครับคุณภาพเสียงมันค่อนข้างหนักแน่นค่อนข้างเสียงนุ่มค่อนข้างเสียงคล้ายๆของจริงมากเพราะว่าผมมีของจริงแล้วแต่มันขาดแล้วมันพังนะครับก็เลยซื้ออันใหม่มาแต่ค่อนข้างเสียงค่อนข้างได้เหมือนมากถ้าให้เทียบกับตัวนั้นกูว่าตัวนั้นดีกว่าหลายเท่านะครับแต่ถ้าเทียบกับราคานี้มันก็ใช้ได้นะมันก็ไม่ได้แย่นะครับมันก็ใช้ได้มันก็ตามราคาอย่าสนใจนะครับว่ามันจะดีหรือไม่ดีแต่ค่อนข้างชอบมากเลยนะครับโอเคเนาะเดี๋ยวผมโอเคนะครับคือก็หูฟังตัวนี้ที่ผมให้ดูเนี่ยนี่เลยนะครับตัวเนี้ยหลังจากที่ผมใช้งานนะคือค่อนข้างมีประสิทธิภาพของการใช้งานอย่างดีเลยนะครับคือเวลาผมทำงานเนี่ยเวลาผมทำงานแบบเนี้ยผมต้องใช้หูฟังพวกเขาเรียกว่าอะไรหูฟังที่มันเอาไว้แบบอุดหูอุดเสียงที่แบบค่อนข้างเข้ามามากนะครับผมเวลาพูดเนี่ยมันจะดังมากนะมันจะดังประมาณนี้คือมันจะดังนะฮะก็คือมันถามว่ามันได้ไหมตอนนี้คือได้แล้วนะครับตอนนี้ เสียงที่
ออกมาเนี่ยค่อนข้างดีแล้วนะตอนนี้นะครับผมคือเมื่อกี้เนี่ยผมลองเอาไปฟังแล้วก็คือจะได้แบบบอกทุกคนถูกไงว่าพี่มันเสียงเป็นยังไงบ้างแล้วพี่ฟังมันเพราะหรือว่ายังไงก็คือผมจะมาบอกเลยตอนนี้นะครับหูฟังตัวนี้มันเป็นหูฟัง iPhone นะครับเป็นหูฟัง iPhone แบบเทียบเท่าผมรู้สึกว่ามันเหมือนของแท้มากเลยนะคือแบบของแท้ที่เอาใน Apple Store อ่ะที่เขาขายกันราคาหลักพันแต่ผมค่อนข้างชอบมากนะครับคือตัวนี้มันเป็นด้วยน้ำเสียงของ iPhone เนี่ยผมค่อนข้างชอบมากเลยนะคือตัวของ iPhone เนี่ยด้วยราคามันตอนนี้ราคามันลดลงแล้วมันไม่สูงเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับมันค่อนข้างถูกแล้วก็เลยผมเลยแบบว่ามันถูกแล้วแหละแต่ก็เลยผมเงินผมมีแต่ผมไม่ซื้อเพราะว่าผมอยากเก็บตังค์เนี่ยซื้ออย่างอื่นมากกว่านะครับเพราะว่าหูฟังผมก็มีเต็มบ้านแล้วนะครับแต่ผมใช้ตัวเนี้ยว่าผมก็คิดไปคิดมาว่าถ้ากูจะซื้อเนี่ยกูก็ต้องมันก็แพงแล้วคือซื้อมาเนี่ยถามว่าของแท้มันก็ดีแต่คือเราใช้ทุกวันหรือเปล่าเราได้เอาไปแบบใช้งานแบบอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ลองคิดดูครับคือตอนนี้บอกเลยนะว่ามันดีมากสำหรับเจ้าหูฟัง iPhone ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวมาบอกเรื่องน้ำเสียงกันก่อนเรื่องน้ำเสียงที่ iPhone ตัวนี้ทำได้นะคือเสียงที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างดีและค่อนข้างโดดเด่นมากยิ่งขึ้นเลยนะครับคือหูฟังตัวนี้ถือว่าเสียงนุ่มเสียงใสความใสเนี่ยจะไม่ค่อยน้อยหรอกแต่ความแบบนุ่มเนี่ยมันจะมาเยอะมากเลยนะครับด้วยเสียงที่มันมีคุณภาพที่ดีมันจะเปล่งออกมาถือว่าแบบผมค่อนข้างชอบเลยมันดีมากคือมันดีจนร้องทุกคนคิดเอานะครับมันดีขนาดไหนคิดเอาดิผมค่อนข้างชอบเลยนะก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วมันดีแล้วผมถ้าอยากซื้อจริงๆนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะแปะลิงก์ให้แล้วกันนะครับคือผมรู้สึกว่าหูฟังตัวนี้แม่งโคตรดีแล้วมันเสียงค่อนข้างเหมือนของแท้มากนะครับโคตรเหมือนของแท้แล้วคือซื้อมาไม่ผิดหวังนะซื้อมาไม่ผิดหวังจริงๆนะครับคือซื้อมาแล้วคุณใช้ได้ขนาดนี้ไม่ผิดหวังนะครับบอกเลยเดี๋ยวแปะลิงก์ให้เลยนะครับเป็นร้านที่ผมซื้อจริงๆนะฮะโอเคนะครับก็มีเพียงเท่านี้แหละครับก็ใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องของผมด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะลงทุกวันนะครับหลังจากนี้ผมน่าจะลงทุกวันนะครับไม่ทุกวันก็วันเว้นวันนะครับนะถ้าวันไหนผมลงช้าหรือว่าลงยังไงก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับบอกไว้เลยนะครับผมลงทุกวันนะครับถ้าวันไหนมีงานอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมก็อาจจะลงช้านะครับก็ขออภัยด้วยนะครับก็อาจจะลงแบบวันถัดไปนะครับเนาะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับถ้าใครอยากให้ผมเปรียบเทียบว่าของแท้หรือของปลอมเนี่ยสามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้หรือว่ากดไลค์ให้ถึง4ไลค์นั่นเองครับอย่างที่ผมบอกนะโอเคนะครับก็ชอบกันก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กระทืบไลค์ให้ถึง4ไลค์เดี๋ยวพี่จะมาทำนะครับน้องๆจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย